ทดลองนี้นะคะจะเป็นการศึกษาหาค่าคงที่อัตรานะคะแล้วก็อันดับของปฏิกิริยาระหว่างอะซิโตนไอโอดีนที่อยู่ในสภาวะกรดนะคะโดยการทดลองจะแบ่งเป็น 2 ขั้นตอนนะคะขั้นตอนแรกก็คือจะเป็นการเทียบมาตรฐานหรือว่าเป็นการหาความเข้มข้นที่แน่นอนของสารละลายไอโอดีนที่เราใช้นะคะแล้วก็ขั้นตอนที่2นะคะจะเป็นการศึกษาโจรณักรศาสตร์ของปฏิกิริยาระหว่างไอโอดีนอะซิโตนที่อยู่ในสภาวะกรดนะคะหรือว่าเป็นการหาค่าคงที่อัตราและอันดับของปฏิกิริยานี้นั่นเองสำหรับตอนที่1นะคะการเทียบมาตรฐานสารละลายไอโอดีนอันดับแรกนะคะให้นักศึกษาเทสารละลายไอโอดีนจาก stock solution ใส่ลงไปในบิ๊กเกอร์ขนาด100 ml นะคะจากนั้นนะคะทำการพรีเฟสสารละลายไอโอดีนจาก stock solution นี้ออกมาปริมาตร 10 ml ใส่ลงไปในขวดวัดปริมาตรขนาด100 mlจากนั้นนะคะทำการปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นให้ได้ตามปริมาตรของขวดวัดปริมาตรอันนี้เขย่าให้เข้ากันนะคะเราจะได้สารละลายไอโอดีนที่ความเข้มข้นเจือจางลง 10 เท่านะคะจากนั้นให้นักศึกษาทำการพรีเฟสสารละลายไอโอดีนในขวดที่ทำการเจือจางนี้แล้วใส่ลงไปในขวดรูปชมพู่3 ขวดนะคะจากที่นักศึกษานะคะพรีเฟสสารละลายไอโอดีนเจือจางนี้ได้ครบทั้ง3 ฟลาสแล้วนะคะต่อไปเราจะทำการไทเทรตสารละลายไอโอดีนนี้ด้วยสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตนะคะอันดับแรกก่อนเลยก่อนที่นักศึกษาจะทำการไทเทรตให้บันทึกปริมาตรเริ่มต้นก่อนนะคะจากนั้นให้นักศึกษาไทเทรตสารละลายไอโอดีนนี้ซึ่งมีสีเหลืองเข้มนี้นะคะด้วยสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตจนกระทั่งได้สีเหลืองอ่อนก่อนนะคะเมื่อได้สีเหลืองอ่อนแล้วนะคะให้นักศึกษาเติมน้ำแป้งซึ่งเป็นอินดิเคเตอร์ลงไปประมาณ 2-3 หยดจากนั้นนะคะทำการไทเทรตต่อจนกระทั่งได้สารละลายใสไม่มีสีเมื่อได้สารละลายใสไม่มีสีแล้วนะคะให้นักศึกษาทำการบันทึกปริมาตรสุดท้ายไว้นะคะจากนั้นทำให้ครบทั้ง3 ฟลาสนะคะแล้วก็ทำการบันทึกปริมาตรทั้ง3 ครั้งไว้นำปริมาตรทั้ง3 ครั้งนี้มาบวกกันแล้วก็หาร3เพื่อหาค่าเฉลี่ยนะคะสำหรับตอนที่2นะคะเป็นการศึกษาโจรณักรศาสตร์ของปฏิกิริยาระหว่างอะซิโตนไอโอดีนแล้วก็กรดนะคะทีนี้อันดับแรกก่อนเลยให้นักศึกษาทำการเตรียม reaction flask ทั้งหมด4 ฟลาสใน reaction flask นี้จะประกอบด้วยกรดไฮโดรคลอริกนะคะแล้วก็อะซิโตนในน้ำเท่านั้นนะคะโดยทำการเตรียมสารละลายใน reaction flask นี้ตามตารางทีนี้สำหรับกรณีของกรดไฮโดรคลอริกและอะซิโตนให้ใช้ปิเปตในการเตรียมสารละลายในกรณีของน้ำกลั่นนะคะให้ใช้กระบอกตวงในการตวงน้ำกลั่นได้เลยหลังจากที่นักศึกษาเตรียม reaction flask ครบทั้ง4 ฟลาสแล้วและเตรียมสารละลายโซเดียมอะซิเตตครบทั้ง4 ฟลาสแล้วนะคะสารละลายโซเดียมอะซิเตตที่ต้องเตรียม4 ฟลาสนี้เพื่อที่จะหยุดปฏิกิริยาที่เวลาต่างๆนะคะ4 เวลาจากนั้นนะคะเราจะทำการเริ่มปฏิกิริยาโดยทำการพรีเฟสสารละลายไอโอดีนนะคะปริมาตร
ตามที่อยู่ในหนังสือคู่มือปฏิบัติการนะคะ นั่นคือสำหรับ reaction flask ขวดที่ 1 ขวดที่ 3 ขวดที่ 4 เราจะทำการปิเปตนะคะออกมาปริมาตร 10 ml แล้วสำหรับขวดที่ 2 เราจะทำการปิเปตสารละลายไอโอดีนปริมาตร 20 ml ค่ะให้นักศึกษาทำการปิเปตไอโอดีนใส่ลงไปในขวด reaction flask โดยที่นักศึกษาคนที่ทำหน้าที่จับเวลาให้สังเกตว่าเพื่อนปล่อยลงไปได้ปริมาตรครึ่งหนึ่งนะคะสำหรับขวดที่ 1 ก็คือ5 ml สำหรับขวดที่ 2 ก็คือ10 ml นะคะนักศึกษาคนที่ปล่อยนะคะไม่ต้องหยุดปิเปตให้เพื่อนนะคะนักศึกษาคนที่ทำหน้าที่อ่านนาฬิกาจับเวลาให้ทำการสังเกตเองนะคะจากนั้นให้กดนาฬิกาจับเวลาแล้วนาฬิกาจับเวลาไม่ต้องหยุดนะคะให้นาฬิกาจับเวลาดำเนินไปเรื่อยๆเมื่อปล่อยครบปริมาตรแล้วนะคะให้ปิด reaction flask แล้วก็เขย่าอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งครบเวลาที่เราต้องการเวลาแรกก็คือ2 นาทีนะคะใกล้ถึงเวลาที่กำหนดแล้วนะคะอย่างเช่นที่เวลา2 นาทีให้นักศึกษาทำการปิเปตสารละลายในขวด reaction flask นี้นะคะขึ้นมาอย่างเช่นในกรณีนี้นะคะให้เราทำการปิเปตที่เวลาประมาณ1 นาทีครึ่งโดยที่ปิเปตที่ใช้นะคะต้องเป็นปิเปตอันใหม่ที่ไม่ใช่ปิเปตที่นักศึกษาใช้ในการปิเปตสารละลายไอโอดีนในตอนแรกจากนั้นที่เวลาประมาณ1 นาที 55 วินะคะให้นักศึกษาทำการปล่อยสารละลายใน reaction flask นี้ลงไปในขวดของสารละลายโซเดียมอะซิเตตที่เตรียมไว้แล้วนะคะปล่อยลงไปเรื่อยๆนะคะทีนี้เพื่อนคนที่ทำหน้าที่จับเวลาให้ดูว่าเพื่อนปล่อยลงไปได้ปริมาตร5 ml ครั้งนี้คืออ่านที่5 ml เท่านั้นนะคะก็คือว่าถ้ามันลงมาได้ครึ่งนึงปุ๊บนักศึกษากดปุ่มซ้ายมือนะครับซ้ายมือนี้จะทำให้หน้าจอของนาฬิกาได้หยุดเราจดตัวเลขทุกตัวนะครับรวมถึงเสี้ยววินาทีด้วยลงไปในสมุดของเรานะครับพอเสร็จปุ๊บนะครับจดเสร็จปุ๊บนักศึกษาก็กดปุ่มซ้ายอีกทีหนึ่งนะเวลาก็จะเดินไปนะครับทดเวลาที่นาฬิกาหยุดไปเมื่อกี้ด้วยนะครับแล้วก็กดปุ่มซ้ายตลอดนะต่อไปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นขวดที่2นะครับหยุดไปยาวขวดที่2ขวดที่3ขวดที่4นักศึกษากดปุ่มซ้ายนะนักศึกษาจะเห็นว่าเวลามันหยุดนะครับแล้วเราก็จดลงสมุดจดเสร็จปุ๊บนักศึกษาก็กดปุ่มซ้ายอีกเวลาก็จะเดินทดเวลาที่หยุดไปเมื่อกี้ด้วยนะครับดังนั้นสรุปว่าปุ่มขวามือเนี่ยสตาร์ทเนี่ยใช้เฉพาะครั้งแรกสุดที่เติม LD ลงขวดตอนแรกสุดเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นให้กดปุ่มซ้ายตลอดเวลานะครับสำหรับขวดที่เวลา2 นาทีนี้นะคะปฏิกิริยาได้หยุดลงแล้วดังนั้นให้นักศึกษาเก็บไว้เพื่อนำไปไตรเตรตกับสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตเพื่อหาความเข้มข้นของไอโอดีนที่เหลือที่เวลา2 นาทีนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะทำการทดลองเช่นเดียวกันกับกรณีที่2 นาทีนะคะสำหรับขวดที่ 1 และขวดที่ 2 ขวด reaction flask ขวดที่ 1 และขวดที่2นะคะเราจะทำการปิเปตสารละลายใน reaction flask นี้ที่เวลา2 นาที5 นาที10 นาทีและ15 นาทีตามลำดับนะคะสำหรับ reaction flask ขวดที่ 3 และขวดที่ 4 เราจะทำการปิเปตสารละลายใน reaction flask นี้ที่เวลา2 นาที5 นาที8 นาทีและ11 นาทีตามลำดับนะคะเนื่องจากว่า reaction flask ขวดที่ 3 และขวดที่ 4 นี้ปฏิกิริยาเกิดได้เร็วกว่า reaction flask ในขวดที่ 1 และขวดที่2นะคะสำหรับ reaction flask ขวดที่ 1 นี้เมื่อนักศึกษาทำการทดลองเสร็จแล้วนะคะนักศึกษาจะได้ flask reaction ที่หยุดแล้วทั้งหมด4 เวลานะคะคือ4 flask นี้จากนั้นให้นำแต่ละฟาสที่แต่ละเวลานะคะไปไตรเกรดหาความเข้มข้นของไอโอดีนที่เหลือที่เวลาต่างๆด้วยสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตซึ่งการไตรเกรดนี้นะคะจะทำการทดลองเหมือนกับตอนที่ 1